อ้าวถึงแล้วครับเด็กๆสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับวันนี้อากาศดีเลยนะไม่แดดแต่ก็มีร้อนๆหน่อยนะเด็กๆนะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีสัตว์อะไรบ้างนี่โซนนี้จะเป็นโซนสกายวอล์กนะครับแล้วก็เป็นโซนจัดแสดงสัตว์แอฟริกานะครับยีราฟมาสวนสัตว์กันนะว้าวยีราฟมียีราฟด้วยกับม้าลายอันนี้ตัวอะไรอ่ะอันนี้นกกระจอกเทศลูกว้าวยีราฟแล้วไหนจระเข้พี่ยังไม่มีจระเข้ดูเร็วยีราฟตีสูงๆอะม้าลายมันไม่ค่อยจูงหรอกลูกสวัสดีนี่เจ้ายีราฟเด็กๆนี่ก็จะเป็นโซนสกายวอล์กนะครับเนี่ยเราจะเดินขึ้นไปตรงนี้นะแล้วมันจะเป็นสะพานสูงๆขึ้นไปตรงนู้นนะครับให้เราได้ชมยีราฟชมม้าลายแล้วก็มีนกกระจอกเทศนะครับเรามาชมข้างล่างกันดีกว่าน่าจะใกล้กว่านะข้างบนมันสูงแล้วอาจจะมองไม่เห็นอาจจะมองไม่ชัดนะครับเนี่ยตรงนี้น่าจะใกล้กว่านะนี่ครับสำหรับค่าเข้าสวนสัตว์ขอนแก่นนะเขารวมมาในใบเสร็จเดียวนะครับก็คือค่าจอดรถนะครับผู้ใหญ่2คนเด็ก1นะครับส่วนแบรนด์เนี่ยอายุยังไม่ถึงไม่เกิน3ขวบนะก็คือรวมทั้งหมด270นะครับแล้วทีเนี้ยในส่วนที่ชมสวนสัตว์เนี่ยถ้าเป็นรถรวมเนี่ยครับก็จะผู้ใหญ่30เด็ก15นะแต่ถ้าเป็นรถกอล์ฟเนี่ยวันนี้ผมเช่ารถกอล์ฟนะก็คือชั่วโมงละ300นะครับแล้วก็มัดจำอีก200เป็น500อันนี้เบอร์ทุกคนครับเราไปกันแล้วแต่ยังอันแต่บางคนเด็กๆใช่แต่มันเป็นเด็กๆอันตอนเป็นเด็กสันโอ้สันเอาโอ้มีนกฟลามิงโก้ด้วยโอ้เดี๋ยวเราจอดดูนี่ก่อนดีกว่าไม่ชอบดูฟลามิงโก้เฮ้ยพ่ออันนี้อุ้ยหมาป่าชอบกินหมูแดงไปดูหมาป่าก่อนนะไปเดี๋ยวพ่อพาลงแบดลงกับแม่นะโอ้นี่หมาป่าไฮยีน่าครับหมาป่าไฮยีน่าแล้วมันกัดคมไหมกัดลูกกัดมันเป็นสัตว์ป่าพวกนี้มันทำร้ายคนหมดเลยแล้วมันชอบกินหมูแดงไหมหนูน้อยหมวกแดงอะเหรอใช่กินสิหนูน้อยหมวกแดงก็เป็นคนไงนี่ไงเดี๋ยวฟันมันจะเป็นแบบนี้ลูกฟันแหลมคมเลยนะแต่นี่เป็นหมาใช่ไหมก็ตัวเดียวกันนี่แหละแล้วมันกระโดดได้ไหมกระโดดได้ลูกกระโดดสูงไหมเนี่ยไม่รู้สิเขามองอย่างนี้ตัวใหญ่เลยแต่ทำไมมันยังไม่มองมันก็อยากออกมาไงลูกเนี่ยเห็นไหมลวดตรงนั้นมีกระแสไฟไงถ้ามันกระโดดออกมามันก็จะโดนช็อตไงเขาเสียบไฟแล้วก็มันช็อตเลยเหรอครับแล้วหมาจิ้งจอกกลัวไหมกลัวลูกกลัวช็อตเหรอว้าวแล้วถ้าหมาป่ามันเดินมาตรงข้ามน้ำมาแล้วก็มันโดนช็อตเลยใช่แม่ไปดูฟลามิงโก้ยังลูกเอาไม่ลงไปดูแล้วฟลามิงโก้ไม่กัดหรอไม่กัดหรอกสวยงามด้วยเนี่ยนี่ไงอุ้ยมันนอนหลับอะไรอยู่ในน้ำโอ้
อันนี้เสียงปลาไงลูกเขาปล่อยปลาเล็กปลาน้อยให้เป็นอาหารของนี่ไงที่มันยุบยิบอยู่ตรงนั้นนะลูกเนี่ยนกฟลามิงโก้จะกินปลาเล็กปลาน้อยพวกปลาซิวปลาสร้อยอย่างเงี้ยครับที่ตัวเล็กๆนะเป็นอาหารเนี่ยนะโอ้นี่สีสวยเลยครับสีสวยเลยนะเวลาเขานอนหลับก็ยืนขาเดียวนะครับนกฟลามิงโก้โอ้สีสวยเลยก็คือปีกด้วยน้องๆมีหมาป่ากันเถอะมีหมาป่ามีหมาป่านี่แล้วนี่มีหมาป่านี่เดี๋ยวว่านี่คือน้ำอะไรอ่ะนี่ ฮะ นี่เป็น นี่เป็นอะไร เป็นต้น เป็นโซนอะไรอันนี้น่าจะเมียแคทไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราไปดูพี่อยากดูอะไรนะ เราดูจระเข้ โอเคแล้วอันนี้เขาน่าจะปิดปรับปรุงฝั่งนั้นนะครับ แต่ฝั่งนี้เขายังเปิดอยู่นะโยนพี่โยนอ้าว เอาแครอท โอเคหรอครับ ขอกิน ไม่กินลูกเอาให้เขาโยนนะนี่มาแล้วทำไมหมีนี้มันจับไม่ได้ นั่นสิ หมี นี่ตัวนี้ไง อุ้ยแตก เดี๋ยวเขาเก็บกินเองเอ้า เอาฟุบ เอ้าบายบาย ให้สองตัวก่อนบ๊ายบายเจ้าหมี บายบายเจ้าหมีไป ไม่มีทำมันโอ้นกฝั่งนี้เยอะเลยครับ กลัวตัวเนี้ย โอ้กลัวทำไมลูกมันอยู่ในกรงอยู่ กลัวตัวนี้ อันนี้นกกาบบัวนี่ไงเราจะเข้าไปใน เฮ้ย โมงอาณาจักรนกนี่มันกระจกด้วยอุ้ย จะมันกระจกแตก เออ แล้วมันเป็นพลาสติกไหมกระจกค่ะ เป็นพลาสติกลูกครั้งนี้เป็นพลาสติก ออกมาไม่ได้หรอก นี่ไงอยู่ในกรงไงโอ้มีนกหลายชนิดเลยนะครับ อันนี้เขาโอ้ยมีไก่ลูกไก่ต๊อก ต๊อก อืม ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก อันนี้เขาห้ามให้อาหารนะครับนี่เขาห้ามให้อาหารนะลูกให้เราดูได้อย่างเดียวนะ มีเด็กนักเรียนด้วย แต่มาตอนนั้นเราเดินเข้าไปข้างในเนาะ ไม่ให้เข้าเลยเหรอ ห้ามเข้าแต่เขาก็น่าจะมีเหตุผลแหละเดี๋ยวสัตว์มันเป็นนู่นเป็นนี่เอานู่นนี่นั่นให้อุ้ย เอาฉามชาติจากเราด้วยนะ นี่ไงลุงคนเนี้ย นี่ไงเย้ อ๋อเขาบีบแต่ให้เราไง เขาบีบแต่ไงลุงบอกจะแซงนะไง เขาก็ให้เลยสามชาติเลย เขาจะสามชาติ แต่ทำไมรถนี้ไม่ไป ถ้ารถนี้ไปที่จะขอสามชาตินะ สามชาติเหรอ นี่ สามชาติเลยเหรอ แต่นี้ทำไม่ได้เพราะว่า ถ้าทำอย่างเงี้ยรถไม่บีบแต่ถ้าทำสองเนี่ยเขาจะบีบแต่ เนี่ย วันนี้ก็อากาศดีหน่อยนะครับ แดดไม่ร้อนนะ เฮ้ย อันนี้คิงคอง คิงคองไม่ชอบทำร้ายคน ไม่ชอบทำร้ายคนหรอกลูก สัตว์ทุกชนิดเขาก็ป้องกันตัวของเขานั่นแหละชอบคิงคอง แต่ที่ชอบคิงคองอ่ะไม่ชอบมาก คุณแม่จับกล้องสิโอ้ยนี่ไงนี่หนูยักษ์นี่ หนูยักษ์ หนูเหรอ หนูยักษ์ โอ้โห เป็นหนู ดูไหม หนูตัวใหญ่ ไม่เอา เอาแคปปี้บาร่านี่ไง แล้วก็ยักษ์มาแล้วครับจ้าแล้วแคปปี้บาร่ามันกัดไหมเหรอ มันก็กัดแต่ลูกมันเป็นสัตว์ป่ามันก็ต้องป้องกันตัวไง แ
ถเบียร์เลยเด็กนักเรียนมาดูด้วย ไงเพื่อนๆนักเรียนมาดูเยอะเลยนะครับวันนี้ มีนักเรียนเยอะมากเลย เด็กๆกำลังติดแต่สามชาติกับทิกตอกนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้สิงโตไปทางไหนสิงโตมาทางนี้ กวางหรือเปล่ามันอะไร อันนั้นน่าจะเรียงผา แล้วขอแต่วิชาลบไม่ได้ใช่ไหม ถ้ารู้เต็ม เดี๋ยวเรามาจอดนี่แล้วไปดูสิงโตกันไหมลูก โอ้ยจะมี โอ้ยนี่จะมี เห็นว่าคนอายุอ่างฟ้าอ่ะ ล่ม ไปต่ออันนี้จะเป็นสิงโตขาวเห็นว่าคนอ่ะนั่งเลิศคนแมวใหญ่ กิ เนี่ น ย น้ำใหม่ของกินน้ำโค้ก ไปอันลงพ่อกับแม่ลงหมดเลยนะเข้าไปดู มันมีตัวอีกด้วยมันมีตัว นี่เราเดินมันลงมาอ้าวเขาไม่ให้เดินลงเหรอแม่เขาปิดไว้ไม่ให้เดินลงนะครับนู่นไงแบอันจะกลัวเสือกลัวสิงโตมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหลอกเป็นแมวยักษ์นะเห็นไหมลูกนี่ไงตัวสีขาวๆอ่ะ กลัวไหม เห็นไหมอยู่ตรงนู้นน่ะเห็นไหมที่นั่งบนก้อนหินนะลูก เขากังอันนี้ไว้แล้ว เขาขังเอาแล้ แต่ ว ถ้ามันกระโดดแล้วก็มันตาย ถ้ากระโดดตรงนี้มันตายเลยนะนี่ไง กระโดดตรงนี้มันไปแล้วไหนจระเข้ล่ะ เดี๋ยวพ่อพาไปไงไป ทุกคนจะไปดูอู่แก้ว เอ้ ก็ไปดูจระเข้กับติ้งโตเริ่มเลยค่ะไปเลย ถอยก่อนครับถอยก่อน ว้าวมากันเลยมากันเลย เริ่ ยู ม ฮูอ้าววางเป็นคน อ้าว อ๋อ นี่มันเกมนี่มันการ์ตูน กระ ตู สุ น น กวางเคยดูแล้วอันนี้ไม่มีอะไรอะเงียบมากเนื้อ น่าจะมีเสือ ชอบกินขมมาก ให้เข้าไปก่อนให้เข้าไปก่อน เอาเลือดอะไรอ่ะ อ้าว เลือดอะไรถึงทำเรา ให้เข้าไปก่อนลูก อ๋อเขาสร้างสวนสัตว์ไง เขากำลังปรับปรุงสวนสัตว์ให้มัน เขาแล้วก็เขาติดอยู่ในรถเพราะว่าเขากำลังหนี ดูไหม อะไรอ่ะ เสือมันไม่เดินนะลูกนี่หลาย ๆ ที่นะครับมันก็ เอ้า หลาย ๆ สถานีเขาก็กำลังปรับปรุงอยู่นะ เฮ้ยยังไง นี่ไงถึงสถานีจระเข้แล้วครับ ทำไมหาเฮ้ยบองเห็ดกระบองเห็ดเป็นกระบอกเห็ดเป็นกระบองเห็ดเด้อ อืม หาเด้อจระเข้ได้มีได้ แหม่ก็มีแต่ที่นะเสียงดังเนี่ยนี่เรามาจอดรถกอล์ฟตรงนี้นะครับไม่แดดแต่ก็ร้อนนะครับเด็กๆอบอ้าวเลยนะอืม เราต้องยืนย้อนไปดูแป๊บจอดวินี่ไงฮิปโป อันนี้อันนี้ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ พี่เจ้าหน้าที่เขากำลังทำความสะอาดตรง โอ้ย บ่อฮิปโปนะครับ แล้วทำไมพี่โคยังทำไม นี่เขากำลังเติมให้ลูกนี่ไงพี่เขากำลังทำความสะอาดเนี่ยสะอาดเลยล้างขี้ล้างอะไรออกหมดเลยล้างขี้ฮิปโปไงอืม แมงขี้ เหม็นขี้เหรอเอาไปดูจระเข้ไป จระเข้อยู่บ่อน้ำข้างๆเลยนะคะ ครับ เราต้องเดินอ้อมลงไปเนี่ยไปเร็ว ต้องเดินอ้อม ๆเดินอ้อมไงตรงนี้เขายังซ่อมแซมอยู่นะครับ
แต่ก่อนนี่เขาจะให้เดินในสะพานนี่นะ ไปเดินตามคุณแม่ไปลูก หลายๆจุดหลายๆที่หลายๆสถานีนะเขาก็กำลังปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆกิจการแหละนะครับ ก็กำลังฟื้นกำลังปรับปรุงหลังจากช่วงโควิดเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะตรงนี้ก็กำลังฟื้นตัวขึ้นมานะครับ เรามาดูจระเข้กันดีกว่าค่อยๆเดินนะลูกนี่แบดมานี่ลูกมานี่ไงโอ้เขาเปิดน้ำใหม่ใส่ตรงนี้แล้วจระเข้เอาคางมาเกยตรงนี้เลย แล้วทำไมมันยังไม่เดิน มันเย็นอยู่นี่ลูกเย็นสบายไงมันได้น้ำใหม่ไง แล้วมันมีเพื่อนไหม นั่นสิเดินไปดูสิมีเพื่อนไหมอ๋อนี่ไงว้ายเขามานอนอาบแดดอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วมันเป็นลูกไหมเป็นลูกเหรอ นี่เขาหลับตาเลยลูกน่าไม่ลูกหรือลูกเพื่อนเขาที่แบบมันขึ้นมาได้ไงอ่ะโอ้ อ๋อมันเดินมาเอง โหแต่มันขึ้นยากนะลูกดูสิมันต้องขึ้นเป็นเนินสไลด์แบบนี้ด้วยนะ เหมือนเป็น เสียงชะนีร้อง โอ้โห โอ้โหเสียงชะนีนี่เหมือนเสียงไซเรนเฮดเลยนะ พาไปขี่ มีเพื่อนด้วยนะยังไม่เห็นหน้าเลยอะ น้องไม่เห็นหน้าได้ไงเขาก็เอาข้างเกยอย่างนี้ลูก บังเหรอ นี่ไง ดูเจอแค่เฮ้ยยังไงถ้าเจอแค่ไม่ชอบกินเลยนะไม่ชอบกินเนื้อไก่ นี่ไงพี่นี่ไง เห็นหรือยัง โอ้นี่ตัวใหญ่เลย ปะ ไปดูสถานีต่อไปแบนเดินขึ้นมาลูกมา พ่ออยากไปดูอูฐอ่ะ ไม่รู้มันมีหรือเปล่านะลูกพ่อก็ไม่มั่นใจ โอ้มีบันไดแย่ๆบ้างไม้ด้วยนะเฮ้ยมันตัวเล็กๆอ่ะ เดินลงมา ทุกคนเราไปกันเถอะ ไปไหนล่ะ ไปข้างล่างไง ไปดูสัตว์เอง น้องจับดีๆนะลูกพ่อ จับดีๆพ่อจะถอยรถนะ อันจับนะครับพ่อนะครับเพียบจับ โอ้นั่นเรียบร้อยเลยเหรอ โอ้ย อยากไปซื้อติมก่อน โอ้ยไม่เอา เดี๋ยวเขาไปซื้อที่โอ้รถแรงนะเนี่ยอันนี้เราต้องเลี้ยวใช่ไหมเขาไม่ให้ขึ้นไป เข้าไปข้างล่างตรงไป รถนี่ไง จะห้ามทำอะไรอ่ะก็ลง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ อยู่ร้านจาน รถสัตว์อะไรลูก ใหญ่ รถสัตว์ขอนแก่น เราจะต้องแกะนะครับเราจะต้องแกะนะครับ มีตังค์ เห็นไหมถึง กวางไหมเห็นกวางไหมนี่ไงนี่ไง แล้วมันอยู่ฝั่งแม่มาเดี๋ยวสลับที่กันแบบอันนั้นเลยกัน ไอ้กวางไอ้กวางดาวลูกห้ามเสียงดังนะกวางซิก้ากวางซิก้ากวางซิก้ากำลังกินหญ้าเลยกำลังกินอย่างอร่อยเลยนี่เราห้ามเสียงดังนะครับห้ามส่งเสียงดังเดี๋ยวกวางมันตกใจนะเด็กๆกาลูกไม่ใช่นกแก้ว
ไปดูสัตว์ตัวอื่นแล้วไป แล้วมันมีอะไรต่ออีกคนนึง ไม่รู้เหมือนกันลูกไป ไปดูข้างบนกันเถอะ โอเค ว่ามันมี อันน้องจับฝั่งนี้แหละลูกจับฝั่งนี้ ต้นไม้อีกแล้วต้นไม้พ่อ โอ้ยอันนี้คือโปจำลอง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ยักษ์ แต่งูอ่ะมันเป็นลายของม้าลายเลย เอาตกลงมันเป็นงูที่กินม้าลายเข้าไปเหรอ มันตกลงกับเนี่ยม้าลายกับงูลายม้าลายตกลงกันไหม ตกลงคือยังไงลูก ตกลงกับงูกับม้าลายเนี่ยตกลงกับงูกับม้าลาย ต่อไปนี้เงียบๆนะเด็กๆคนเงียบๆนะลูกเพราะว่าเราจะเข้าไปในโซนกลางกันแล้ว โอ้ของข้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะโซน โด ทุ่ น ง แล้วคนมันจะตกไหมพ่อวงตัวนี้มันขึ้นหินได้มนุษย์ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหิน นี่เป็นโซน เตียงดังนะแม่อย่าเตียงดังแม่อย่าเตียงดังนะ อันนี้เป็นโซนกวางนะคะ โซนกวางนี่เราจะเงียบๆนะครับเดี๋ยวกวางนี่เป็นสัตว์ที่ ชอบของเนี่ยโอ้หาไม่ออก เขา ไม่ เรียก ได้ รักสงบแล้วก็เซนซิทีฟต่อเสียงดังมากนะเด็กนี่ท่อตรงนี้เขาทำไม่ให้กวางที่ เขาจะไม่ให้มันเดินออกมาข้างนอก มันมีเขตมีแดนเขา อันนี้กวางอะไร มีกวางเลยก็เลยนี่เป็นเจ้าหน้าที่นะ ค่ะ เฮ้ยให้อาหารกวางไหม ถ่ายไหม โอ้นี่เขามีบริการนะครับ ให้อาหารสัตว์นะเราซื้อถาดละ20นะครับผมยังไงใกล้ชิดกับสัตว์เลย พี่ถือไว้พี่ถือนี่ไว้
ดี๋ยวเขามาลุมเราเยอะเกินครับเอาเร็วๆหยิบ ไม่ให้มันรวมกัน โอ้นี่มีเขียด้วยนะเอาหมดแล้วให้มันกินที่ดินเลย เออบ๊ายบายเจ้ากวางเลยเร็ว ไม่ใส่จ้าจ้า บ๊ายบายเจ้ากวางสวัสดีครับคุณป้ากับลูกสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปในโซนกวางเนี่ยครับคุณพ่อจะชอบมากเลยมาตอนไหนก็ประทับใจตอนนั้นนะมันได้ใกล้ชิดเดียเป็น แมงกี้เหมือนกันแบน เหม็นขี้ลูก ตอนนี้ห้ามเสียงดังอีกห้ามเสียงดังอีกแล้วถ้าเกิดเราอีกนะ ว่าตรงโซนกวางนี่นะมันได้ใกล้ชิดกับกวางมากๆเลยนะครับ แล้วกึ่งซาฟารีเราขับรถมาเนี่ยสามารถใกล้ชิดกวางได้เลยตรง ไปทางนี้พ่อไปทางนี้ ไปไม่ได้ลูก เดี๋ยวนี้ตัวมันจะหนี โอ้นี่กวางป่ากวางม้าเหรอตัวใหญ่มากเลย พ่อห้ามเสียงดัง มันมีกวางอยู่ข้างล่างนิดนึงตะกี้เห็นเขียนว่าอะไรไม่รู้ส่วนนี้เขาห้ามโดนตัวนะครับ ก็คือจะให้กินในที่ที่เขาให้อาหารเท่านั้นนะครับตรงนี้มันไม่มีกวางใช่ไหมก็เจ็บดังได้ เสียงดังได้ปกติแล้วเราพูดปกติได้แล้วครับเนี่ยออกมาจากโซนกวางแล้ว ใช่ครับ เข้าไปตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถละ อยากซื้อติม เดี๋ยวพาไปเด็กๆไปซื้อไอติม เราจะเอาติมเลมโบ ฮะเล่นโบว์เหรอ ใช่ อ๋อโหวันนี้ลมเย็นมากเลยลมแรง แต่เห็นพี่นักเรียนน่ะกินไอติมเลมโบ เหรอ ใช่ แล้วพี่เขาบอกว่าอร่อยไหมลูก พี่เขายังไม่บอกอะไรเลย อ้าว นี่ไงที่เขาทำไมเนี่ยไม่คนแล้วทำไมพี่เขาเยอะจังอ่ะ พี่เขามาดูไงลูกพี่เขามาดูเยอะ เขามาดูตัวก่อน จอดตรงนั้นแหละมั้งแฟบเดี๋ยวเรามาส่งรถกอล์ฟกันนะครับโอ้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาด้วย นี่รถคันนี้แรง ส่งรถครับอันนี้พาเด็กมาเที่ยวเป็นทริปสั้นๆนะครับ เปิดประสบการณ์ให้เด็กได้ดูสัตว์เนาะแต่วันนี้คึกคักมากเลยครับโรงเรียนต่างๆสถานศึกษาต่างๆพาเด็กๆมาเปิดประสบการณ์นะมาสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนเร็วๆเราจะปิดคลิปกันแล้วพี่มาสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนเราจะปิดคลิปแล้วลูก สวัสดีครับ สวัส ข ดี อ ครับ ล้างตัวกันนะครับ โอเคล้างตัวไปทำไมเรา ไม่ใช่ อ๋อขอตัวลาพี่จะบอกว่าขอตัวลาก่อนนะครับงี้เหรอ ขอตัวลาก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่นะครับ นั่น แล้วก็ อย่าลืม ก
ดติดตาม โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย